ฮัลโหลเกตินี่ยายไปแค่มาออเวดาขนมจีบเนาะแต่ละขนมจีบอัตราปอตาลอเนาะขนมจีบ ingredient ก็เราว่าก็เวดาเลย steam water เนาะingredient เนี่ยป้าคือเวดาเด้อ ingredient โอเวดา water wrapper เนาะwater wrapper ใครเนี่ยยืมมาเวดาคาเตอร์ชี30 cheese เนาะร้อยใน oil โซเนาะ1 cup แล้วเราได้ garlic 20 apple นะkikichi tea เนี่ยกว่าเป็นเนี่ยกูมาเนี่ยยี่มา half cup เนาะเว้ยล่ะไม่รู้เนี่ยไปกันเลยจ่อไว้ได้ถ้าใครชอบแบบไหนเป็นโลว่าไว้โซหรือใครเนาะใครเนี่ยโซเนี่ยกูอ่ะนึกว่าเราว่าเนาะนึกว่าnot ปานเราnot แต่เบ้เพย์เบอร์มีเฮดทอเนี่ยความเอาซูเนี่ยเลยเนาะ this oil is hot already and now how we can know we just put this we see the bubble here that's mean we can put garlic okay but you like garlic okay our kamya tune na but you like the wada but the wada na mi john and back we quite da you la no me la ne the bag go ba our border na me border is na this turn to brown that's me done and we take out all the garlicใครในปกติทอดโบเวด้าเอาไว้เกี่ยวกับขนมจีบเนาะคนนี้ก็บ้าโอเวด้าเดบบีมาเดทีเจเราเดชะอันนี้เนาะอันนี้เริ่มหากว่าเรอเป็นมาเอาสลับเปาโอเต้เนี่ยมั้งเนาะอย่าไปเลยฟรีเซอร์บูเราได้ถือทอดกระไดเราจะมากระไดตัวกระไดโอเต้ใครเนาะนับเบ้ใครเนาะก็ไปในบิชนุลทีเนาะทีแบบนี้บิชนุลชาไปin around 1 teaspoon tablespoon เนาะafter that we put here the both two finger here and we squish เราจีรอเยอะเนาะจีรอเยอะเนาะทีเยอะ start เลยแล้วก็ปาแล้วเราคอปุ่นเนาะเราคอใครบอกว่ามาเดโซแล้วพอมาก่อไปจ่อสิเจโอเทขันมั้งเนาะพวกเราโซไปอีแล้วชักโกลใครอยู่ตัวได้เนาะ after that we put oil the one that's for we fry the garlic it's the wax paper the ไข่มั้งเนาะคนนี้เป็นอะไรคือปืนเน้นๆเหรอพอไม่ใช่ภาษาสิญญาละช่างไงมาจะละเนี่ยเกี่ยวกับเลยยังมาสลับเปล่าเนาะif he who want to know how to make the ingredient about this mixture go back to look at the steamer I make okay ใครเนี่ยวิลลี่เนาะ we done ไม่รู้เนี่ยเอาเกี่ยวกับอะไรเนาะไม่รู้เนี่ยเป็นอะไร her or the cheese มันเนี่ยเราที่วันนั้นมาแล้วกุยล่าเนาะเว็บกุยล่าด้วยว่าได้ดูมาเลยชักโกรธใครเนาะวันนั้นมาแล้วได้ที่เจ๊แพ้เข้าไปมีบอกกับมีเขาเนี่ยไปชื่อเราสิเจโซเลอร์แบบจอได้ทำมาก่อนหรือมั้ง this oil is the one from we fry the garlic you do really เนาะวิลลี่บลอนเนี่ยไปมีก็อ้อด้วยเนี่ยแล้วก็บ้านเต้นเลยเหรอก็เสียว่าได้แต่อีเจ๊แล้วซอสไปดิเจ๊วิลลี่บลอนเนี่ยเอาไว้นั่นนะพี่เจ๊นี่ก็มารอเสียว่าได้เจ๊ก็เสียสักนิดวันนี้เอาสังกัดดิไม่มีนะวิ่ง